สองคนอีกแล้ว วันนี้นะคะเราสองคนก็กำลังเดินทางนะคะไปที่หาด EOD นะคะที่ไหนนะสัตหีบ สัตหีบครับผม ที่สัตหีบจ้าซึ่งหาด EOD นี่นะคะก็คืออยู่ในไหนนะส่วนของเป็นฐานทัพเรือของสัตหีบนะคะที่มีทหารนะคะดูแลนะคะซึ่งชื่อเต็มๆของหาด EOD ชื่อว่าชื่อว่าอะไรชื่อยากมากเลยชื่ออะไรนะหาดอะไรทาราพิลมอะไรสักอย่างนะคะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าชื่อยาวมากแต่ว่าคือชื่อย่อเนี่ยใช่คือหาด EOD นะคะตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางและอีกนิดเดียวก็ใกล้ถึงแล้วนะคะให้ดูบรรยากาศรอบๆทางที่เรามาวันนี้นะคะอันนี้ระหว่างทางนะคะที่เรากำลังจะไปหา EOD กันคือจริงๆวันนี้ฟ้าแบบว่าไม่มีเมฆเลยอ่ะทุกคนดูดิคือแดดร้อนเปรี้ยงมากแล้วคือเราสองคนก็กำลังจะไปกางเต็นท์อีกแล้วนะจ๊ะอาทิตย์นี้ไปกางเต็ ตอน ท์ นี้34องศาข้างนอกคือร้อนสุดไปเลยนะคะคือไม่รู้ว่าแบบกางเต็นท์นี่จะเหงื่อแตกกันขนาดไหนนะสภาพตอนนี้นะคะเราก็เลี้ยวเข้ามาทางที่จะไปสนามบินอุตภเปานะคะ ทางนี้ไปหาด EOD ป่ะครับไปได้นี่ แต่ว่า เลยอีกไฟแดงหนึ่งจ้าอันนี้ไม่ใช่นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหาดอะมันอยู่ใกล้กับสนามบินอุตภเปาเนาะก็คือตรงนี้ไม่ใช่นะทุกคนที่มาที่เลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้คือผิดทางอันนี้ป้ายสนามบินอุตภเปาก็คือเมื่อกี้เราเลี้ยวเข้าไปผิดทางนะคะแต่ว่าหาดมันก็นั่นแหละอยู่ใกล้สนามบินอุตภเปาก็เป็นเขตของสนามบินแล้วด้านหลังอาจจะมองไม่ค่อยเห็นน่าจะเป็นอันนี้เนาะไฟแดงอันนี้แน่นอนก็คือทางเข้าจริงๆแล้วถ้าไม่หลง ก็คือจะมีรูปเครื่องบินอยู่ด้านหน้าทางเข้าแบบนี้ก็คือหน้าทางเข้านะคะกองบินอาหารเรือสวัสดีครับอันนี้หาด EOD ป่ะครับไปผิดอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่เว้ยฮาว่ะเอาจริงเมื่อกี้ก็คือบอกว่าอีกไฟแดงนึงเฮ้ยเราก็มาอีกไฟแดงนึงอันนี้นะทุกคนแต่ไม่ใช่นะครับไปอีกครับก็คือสรุปว่าที่มีเครื่องบินอยู่ข้างหน้าไม่ใช่แอดเฮ้ยมันก็เลยมาเยอะอยู่แล้วนะสรุปอันไหนคืออันที่ใช่น่าจะเชื่อแมปไม่ได้นะครับไหนคืออันที่ใช่ไม่รู้นะครับลุ้นนี่คือเราเข้ามาตรงสนามบินอุตภเปาแล้วจริงๆหวังว่าจะใช่นะเพราะมีทางจักรยานด้วยนะคะสีฟ้าแต่ตอนนี้เรากำลังจะจอดถามเขานะคะหาด EOD ไปทางนี้ป่ะครับขอบคุณครับเขาบอกว่าอะไรนะเจอวงเวียนแล้วเลี้ยวขวาซอยเลี้ยวขวาครับก็คือกว่าจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้นะคะก็คือต้องเข้ามาทางสนามบินอุตภเปาเลยก็คือมาทางสนามบินอุตภเปาเลยคือเราอยากจะเชื่อ
Google Map ก็แบบพาเราลงมาสองวัน บ้าน อ๋อแต่ว่าถ่ายป้ายนะคะเรา มีทางจักรยานด้วยครับเป็นไง ไม่น่าเป็นทางจักรยานนะคะคือตอนนี้ประมาณแบบบ่ายสองอ่ะกระแดดกำลังแบบดีเลยอ่ะ หมูแดดเดียวอ่ะ ตะกอน คือแบบตากอะไรก็แห้งอ่ะตอนเนี้ย แดดดีมากทุกคน เจอวงเวียนน้ำตกเป็ดอยู่เลยเลี้ยวขวา ก็คือวงเวียนนี้เหรอ เจอเครื่องบินลำนี้ ว กัน งเวียนเครื่องบินลำนี้ซูม นี่นะคะวงเวียนนี้เนี่ยเราก็วนวงเวียนฟึ๊บมาดูกันว่า นี่ไง เราจะลงไหมอ่ะ นี่ไงชื่อหาดแฮมหาดทาราพิรม EOD มีนภาด้วยนะ นาพาทาราพิโด หาดนภาทาราพิรมก็คือเนี่ยเข้ามาอยู่ในสนามบินเลยอะหาดที่เราจะไปกางเต็นท์กันก็คืออยู่หลังสนามบินเลย เป็นโรงแรมก็ เจ๋งว่ะก็คือ เรียน ก็คือก่อนเข้านะคะ ต้องแลกบัตรก่อนแบบเมื่อกี้ ที่เราทำนี่ ไม่ได้แบบนี้มาครับ ชื่ออุ๊ยบัตรผู้มาติดต่อนี่นะคะนี่นี่ถึงแลนด์ถึงแลนด์ พลังการเยอะมาก แล้วก็มีเจอเครื่องบินอีกแล้วชูแวมซ้ายมือก็จะเป็นร้านอาหารนะคะนี่ทะเลดูดิน้ำสีสวยมากเลยเนาะแบบสวยมาก แล้วคือคนกลางเต็นท์เยอะมากตรงนี้ก็เป็นลานโล่งสามารถกางได้เหมือนกันนะฮะโอ้โห สวัสดีผู้ร่วมชะตากรรมของเรา ในวันนี้นะเจ๊โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลังลงมาเซอร์เวย์ที่จะมากางเต็นท์นะว่าทะเลสวยมากเลยนะนี่ทะเลสวยปะล่ะชิลมากเลยเนาะ แล้วคือหาดมันแบบยาวๆอ่ะทุกคนดูดิ แต่ก็คือมีขยะอยู่นะคือเขาทหารนะคะเขากำลังแบบเก็บขยะอยู่ตรงนี้นะแล้วเราเดินไปดูฝั่งกันดีกว่าให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆ ทำไงดีอะ เซอร์เวย์กันครับ แถวไหนดี คือจริง
งๆที่สำคัญเราต้องกางแบบที่มีเงาร่มไม้นิดนึงนะคะเพราะจากที่เราไปมา 2-3 ครั้งเนี่ยเราไม่ได้กางตรงแถวร่มไม้เลยแล้วใช่แล้วมันก็จะร้อนมากเราก็คือคนที่กางแถวร่มไม้นะคะก็จะได้เปรียบที่แบบมันเย็นตลอดอะแล้วมันก็แบบคือนั่งได้ทั้งวันอะถ้ากลางแจ้งอะมันจะดีแค่ตอนคืนเนาะแต่ส่วนใหญ่อะที่มันโดนล่มไม้ก็คือทุกคนแบบมีคนเอาไปแล้วเนอะใช่เพราะว่าถ้าเราแบบสามารถที่จะนั่งอยู่ได้ทั้งวันคือเราต้องการในที่ที่มีร่มไม้นิดหน่อยนะคะแต่ว่าเรากำลังเดินหาซึ่งมันไม่มีนี่เป็นชื่อว่าอะไรนะสโลไลฟ์แคมปิ้งหรอคือถ้าใครแบบอยากมาแคมป์แล้วก็แบบไม่ต้องแบกอะสายไม่ขนอะก็คือเนี่ยจองได้นะแต่ว่าตอนนี้เต็มทุกเสาร์อาทิตย์แล้วปะใช่ครับตอนนี้คือเต็มทุกเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะต้องคอยมาจับจองก็คือเต็นท์แบบน่ารักอะแบบโปรงเดียวกันเนาะคือแบบน่ารักมากถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปจองดูนะแต่ตรงนี้เราว่าเขาไม่น่าจะให้กางแล้วปะเพราะว่ามันเป็นที่ของเขาเราคิดว่าเราน่าจะได้ที่กางแล้วนะทุกคนก็คือเนี่ยตรงเนี้ยมันดูโอเคที่สุดแล้วอะแล้วก็ไม่ค่อยแบบติดคนอื่นมากนะคะกำลังจะทำการจองที่อุ้ยโอ้โหลงนี่ที่ของเราคิดว่าน่าจะเวิร์กสุดแล้วอะมีร่มไม้เยอะแล้วก็บรรยากาศรอบข้างก็โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการจองที่เสร็จแล้วเราก็จะเอาเต็นท์มากางนะคะก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะคะคือด้านหลังวันนี้เรากำลังจะทำการกางเต็นท์นะคะคือลมมันแบบแรงมากๆเลยอ่ะแล้วมันก็กางยากด้วยทุกคนอันนี้คือขึ้นโคมเสร็จแล้วนะคะก็คือเหลือแบบคุมด้านบนนะคะอยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะไม่ได้กางทาร์ปนะตอนนี้สมอของทาร์ปนี่คือเอามาตอกตรงนี้นะคะเพราะว่ามันยาวที่สุดแล้วเต็นท์ของเราคือลมแรงมากอีกทีนึงเดี๋ยวขอตัวไปช่วยปันกลางก่อนฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะเต็นท์ของเราเสร็จแล้วคือมีอุปสรรคนิดหน่อยเพราะว่า
ลมค่อนข้างแรงแล้วก็คือแบบว่ายังไงอะพอลมแรงแล้วมันก็ทำให้กางอะไรลำบากนะคะตอนนี้ปันกำลังจะตั้งเสาตะเกียงนะคะคืออุปกรณ์มันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับก็ไม่ได้กางเพราะว่าลมแรงแล้วก็คือขึงแล้วมันแบบลมพัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะต้องแก้ปัญหายังไงนะคะ เราก็เลยกางเต็นท์ได้แค่เต็นท์โดยที่รอบนี้เราไม่มีทาร์ปกางนะคะคือเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้นะคะบรรยากาศรอบข้างคือคนค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เริ่มมีคนมาเยอะขึ้นนะคะคนก็มากางเต็นท์เยอะแล้วก็มีเด็กๆแบบมาเล่นน้ำทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆให้ดูบรรยากาศรอบๆนะนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะคือมีเด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่เลยช่วงเวลาตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆเกือบจะ5 โมงเลยแล้วก็คนบางคนก็มาปิกนิกกันนะปิกนิกนั่งกันเล็กๆคือปานกำลังเตรียมเกียงก็คือหน้าเต็นท์ของเราทำอะไรอยู่คะ คิดว่าเสาตะเกียงโอเคนะ เริ่มหิวแล้วอ่ะแสงสวยอยู่ตอนนี้ ยาวสุด หาดยาวสุดแต่ว่าแอบมีขยะนิดนึงคือเขาแบบเหมือนกองเอาไว้อะค่ะเนี่ยกองเอาไว้แล้วเหมือนก็คงน่าจะมาเก็บมันหรือเปล่า น่าจะยังเก็บไม่เสร็จ คือวิวอ่ะดีมากเลยนะแต่แค่มีอุปสรรคในการกางเต็นท์เพราะว่าคือลมแบบตึงลมแรงมากไม่รู้ว่าคือกลุ่มอื่นนี่คือเขาไม่มีอุปสรรคแบบเราหรือเปล่าแต่เรามือใหม่นะคะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปจัดของอีกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ในตอนเย็นๆให้ดูนะ อันนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกด้านหลังก็คือทะเลที่หาด EOD คือทะเลแบบสวยเนาะ สวยมากครับ คือบรรยากาศอะสวยมากนะคะบรรยากาศแบบโอเคมากทะเลก็คือแบบน้ำสวย แต่ตอนนี้คือไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะว่าแบบมีขยะเยอะอยู่นะคะเหมือนน้ำอะลงแต่ว่าบรรยากาศอะดีมากเลยอะแบบชิลมากถ้าใครชอบทะเลก็แบบแนะนำให้มาแล้วก็คือใกล้กรุงเทพแล้วก็ใกล้ชลบุรีที่บ้านเราด้วยนะคะขับรถมาแค่ประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆก็แบบฟีลลิ่งแบบชิลมากเลยอันนี้คือบรรยากาศของเต็นท์เราตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบอีกฟิลหนึ่งเลยก็จะมีคนปิ้งย่างกันอยู่นะทะเลก็คือมืดแล้วสีดำมองไม่ค่อยเห็นนะคะเต็นท์เราแบบค่อนข้างสว่างมากแถมมีไฟอยู่ข้างบนด้วยอันนี้ก็คือเต็นท์คนอยู่นะ
บายบายหน่อย